แมนครับใส่ถุงนะคะเอาหน้าไก่เหรอ หน้าต้มไก่นะคะ หน้าไก่เหรอของจริงครับ ไก่หน้าชีสเป็นร้อยค่ะเราไม่รู้ว่าเป็นมื้อเล็กของใส่แค่โอ้โห ไม่แพง แต่ก็ไม่เลยครับ เอากินระดับเลยนะคะ เอาเป็นปกติ
ฝากหมด อะไรนะคะเนื้อเพิ่มชีสค่ะเขาใส่อ่านได้เดือนนึงแล้วเพิ่งมาบอกหมอที่สุดท้ายหมอไปผ่าตัดมันหลอกไม่สนใจใครว่ะแล้วมันก็หนีกระดาษ